สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเพิ่งสระผมนะคะตอนนี้ ก็ตอนเช้านะเพิ่งสระผมไม่เช้าอ่ะประมาณเที่ยงเพราะว่าตื่นตอน11 โมงยอมรับว่าตื่นสายมากในช่วงปิดเทอมแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนคือไม่ได้เรียนซัมเมอร์ที่โรงเรียนนะคะเรียนร้องเพลงแล้วก็กีตาร์นะคะเสือทองนะคะก็เนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าวันนี้นะคะจะทำอะไรค่ะก็คืออาจจะได้อัพคลิปนะคะได้อาจจะเป็นเหมือนแบบต่างไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่วันนี้ที่อัพคลิปลง YouTube นะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยที่ออมจะรีวิวอยู่ในกล่องนั้นแล้วก็หยิบขึ้นมาแล้ว